มดงรักเสียงจากเทือกเขาชายแดนไทยกัมพูชาเช้านี้บนพนมดงรักเทือกเขาที่ทอดตัวตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเสียงลมพัดผ่านแมกไม้เล่าเรื่องราวของยุคสมัยครั้งหนึ่งที่นี่ไม่ใช่แค่แนวเขตธรรมชาติแต่อาจเป็นเส้นแบ่งใต้เงาแห่งประวัติศาสตร์เชิญร่วมออกเดินทางค้นหาเมื่ออดีตบอกเราเรื่องราวพนมดงรักภูมิศาสตร์และธรรมชาติพนมดงรักหรือที่คนในท้องถิ่นมักเรียกว่าดงรักเป็นเทือกเขาขนาดใหญ่ที่ทอดตัวจากทิศตะวันตกไปยังทิศตะวันออกยาวกว่า300 กิโลเมตรด้านเหนือคือภาคอีสานตอนล่างของประเทศไทยส่วนด้านใต้คือตอนเหนือของประเทศกัมพูชาเส้นสันเขาส่วนใหญ่กลายเป็นแนวพรมแดนธรรมชาติระหว่างสองประเทศมานานนับพันปีจุดสูงสุดของพนมดงรักอยู่ราว756 เมตรจากระดับน้ำทะเลแม้จะไม่สูงเท่าเทือกเขาภูพานหรือดอยทางภาคเหนือแต่ความยาวและลักษณะหน้าผาสูงชันทำให้ที่นี่กลายเป็นด่านธรรมชาติที่ขวางกั้นการเดินทางระหว่างสองดินแดนในอดีตภูมิประเทศประกอบด้วยแนวเขาหินทรายและหินปูนอายุหลายร้อยล้านปีสลับกับพื้นที่ป่าเต็งรังป่าเบญจพรรณและป่าดิบแล้งบางช่วงปกคลุมด้วยไผ่หนาแน่นบางช่วงเป็นป่าโปร่งที่แสงแดดส่องถึงพื้นด้านเหนือของเทือกเขามีลานหินและทุ่งหญ้าสูงที่ในฤดูฝนจะปกคลุมด้วยดอกไม้ป่าเช่นดอกหญ้าขาวดอกสร้อยสุวรรณาส่วนด้านใต้ของหน้าผาหันสู่กัมพูชาเป็นป่าดิบที่ชุ่มชื้นและอุดมด้วยพืชพันธุ์เขตร้อนจุดเด่นอีกประการคือหน้าผาหินสูงชันหลายแห่งที่เป็นจุดชมวิวสำคัญเช่นผามออีแดงซึ่งมองลงไปเห็นป่ากัมพูชาสุดสายตาและผาพระวิหารซึ่งเป็นที่ตั้งของปราสาทหินโบราณอันโด่งดังระบบนิเวศของพนมดงรักมีความหลากหลายสูงเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่านานาชนิดเช่นช้างป่ากระทิงเลียงผาเก้งหมูป่าและนกหายากอย่างนกเงือกหลายชนิดแม้ในบางพื้นที่สัตว์เหล่านี้จะลดจำนวนลงเพราะกิจกรรมมนุษย์แต่ป่าในแนวเขานี้ยังคงเป็นหนึ่งในผืนป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์และมีคุณค่าต่อการอนุรักษ์มากที่สุดของภูมิภาคนอกจากจะเป็นกำแพงธรรมชาติเทือกเขาพนมดงรักยังมีบทบาทสำคัญต่อระบบน้ำเพราะเป็นแหล่งต้นน้ำของลำห้วยและลำน้ำหลายสายที่ไหลลงสู่แม่น้ำมูลและแม่น้ำโขงทางฝั่งไทยรวมถึงแม่น้ำสำคัญฝั่งกัมพูชาเสียงลมที่พัดผ่านสันเขาในยามเช้ากลิ่นดินชื้นจากป่าและภาพหมอกลอยต่ำเหนือหุบเขาคือบรรยากาศที่ทำให้ที่นี่ไม่ใช่เพียงเขตแดนบนแผนที่แต่เป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวทางธรรมชาติประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่จะเชื่อมโยงสองแผ่นดินเข้าด้วยกันประวัติศาสตร์และผู้คนดั้งเดิมเบื้องหลังความงามของเทือกเขาพนมดงรักไม่ได้มีเพียงป่าไม้และสายน้ำแต่ยังซ่อนเรื่องราวของผู้คนที่ใช้ชีวิตท่ามกลางพรมแดนธรรมชาติแห่งนี้มานับพันปีร่องรอยมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์กล่าวถึงหลักฐานโบราณเช่นภาพเขียนสีบนผนังผามออีแดงลายคนลายสัตว์อายุราว 3,000 ปีการค้นพบเครื่องมือหินและเศษภาชนะดินเผาเชื่อมโยงกับวิถีชีวิตล่าสัตว์เก็บของป่าชนพื้นเมืองและวัฒนธรรมดั้งเดิมกลุ่มชาติพันธุ์เช่นเขมรโบราณกุยหรือส่วยลาวป่าวิถีชีวิตเลี้ยงช้างจับช้างป่าทำเครื่องจักสานเก็บสมุนไพรจากป่าการตั้งถิ่นฐานกระจายตามลำน้ำและเชิงเขายุคอาณาจักรโบราณและการผสมผสานทางวัฒนธรรมการอยู่ภายใต้อิทธิพลของอาณาจักรขอมหรือกัมพูชาโบราณการสร้างปราสาทหินเช่นปราสาทตะเมือนปราสาทตะควายเส้นทางคมนาคมโบราณเชื่อมที่ราบสูงโคราชกับที่ราบลุ่มแม่น้ำโขงความสัมพันธ์ด้านศาสนาและจานค้าชีวิตชายแดนในยุคเปลี่ยนผ่านการติดต่อค้าขายข้ามเขาระหว่างหมู่บ้านฝั่งสยามกับหมู่บ้านฝั่งกัมพูชาตลาดชายแดนขนาดเล็ก
แลกเปลี่ยนเกลือ ผ้า เครื่องปั้นดินเผา และผลผลิตป่าไม้ ความสัมพันธ์เชิงเครือญาติข้ามพรมแดน บรรยากาศสงบก่อนพายุการเมืองและสงคราม แต่อาณาจักรล่มสลาย อาณาเขตเปลี่ยนมือ และชายแดนที่เคยเป็นเพียงเส้นทางสัญจรของผู้คน ก็เริ่มกลายเป็นเส้นแบ่งที่ตึงเครียดขึ้นทุกวัน เส้นทางการค้าและรอยยิ้มของเพื่อนบ้านกำลังจะถูกแทนที่ด้วยเสียงปืนและกลิ่นดินปืน ประวัติศาสตร์และผู้คนดั้งเดิม ก่อนที่เส้นพรมแดนระหว่างไทยและกัมพูชาจะถูกขีดไว้บนแผนที่ ดินแดนแห่งนี้คือเส้นทางสัญจรของผู้คนมาหลายพันปี เทือกเขาพนมดงรักมิได้เป็นเพียงกำแพงธรรมชาติ แต่เป็นสะพานเชื่อมสองโลก ระหว่างที่ราบสูงโคราชทางเหนือ และที่ราบลุ่มแม่น้ำโขงทางใต้ ยุคอาณาจักรโบราณและการผสมผสานทางวัฒนธรรม หลักฐานทางโบราณคดีชี้ว่า มีการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ ในช่วงต้นพุทธศตวรรษที่ 12-13 ประมาณคริสตศตวรรษที่ 7-8 ดินแดนนี้อยู่ในอิทธิพลของอาณาจักรเจนหละซึ่งต่อมากลายเป็นอาณาจักรขอมหรือจักรวรรดิเขมร พื้นที่สองฝั่งพนมดงรักมีการแลกเปลี่ยนภาษา วัฒนธรรม และความเชื่อกันอย่างต่อเนื่อง จนเกิดลักษณะผสมผสาน ภาษาไทยเขมร ประเพณีร่วม เช่น พิธีบวงสรวงผีป่าและผีเขา การอยู่ภายใต้อิทธิพลของอาณาจักรขอม ตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 16-18 ราวคริสตศตวรรษที่ 11-13 อาณาจักรขอมได้ขยายอำนาจครอบคลุมภูมิภาคนี้ เทือกเขาพนมดงรักเป็นเขตยุทธศาสตร์สำคัญ ป้องกันการรุกรานจากทางเหนือ และเป็นจุดควบคุมเส้นทางการค้า หลักฐานสำคัญคือ ปราสาทหินและสถูปโบราณที่ตั้งอยู่บนสันเขาและเชิงเขา การสร้างปราสาทหิน ปราสาทตาเมือน ปราสาทตาเมือนโต๊ดและปราสาทตาควาย คือกลุ่มโบราณสถานสำคัญที่ตั้งอยู่บนหรือใกล้สันเขา สิ่งก่อสร้างเหล่านี้ไม่ได้มีเพียงบทบาททางศาสนา แต่ยังเป็นด่านเก็บภาษี และสถานพักแรมสำหรับขบวนเกวียนและพ่อค้า สถาปัตยกรรมแบบบาปป่วนและแบบนครวัดของขอม ได้ถูกปรับให้เหมาะกับภูมิประเทศบนเขาสูง เส้นทางคมนาคมโบราณ เส้นทางโบราณตัดผ่านช่องเขาและผาอิน เช่น ช่องตาเมื่อน เชื่อมระหว่างสุรินทร์ บุรีรัมย์ ศรีสะเกษกับเสียมราช เสียมเรียบ และที่ราบลุ่มโตนเลสาบ เป็นเส้นทางขนส่งสินค้าสำคัญ เช่น เกลือ ผ้าไหม เครื่องปั้นดินเผาจากที่ราบสูงโคราช แลกกับข้าวสาร เครื่องเทศ และสินค้าทะเลจากทางใต้ ในบางฤดูกาล ขบวนสินค้าจะเดินทางควบคู่กับคณะพระภิกษุ และนักบวชพราหมณ์ ไปยังศาสนสถานใหญ่ ความสัมพันธ์ด้านศาสนาและการค้า ศาสนาฮินดูแบบไวยสนพและไสยวะ แพร่เข้ามาพร้อมการปกครองของขอม ต่อมาพระพุทธศาสนามหายานและเถรวาทจากลังกา ได้แทรกซึมเข้ามาทำให้พื้นที่นี้เป็นจุดบรรจบของหลายความเชื่อ การค้าขายไม่ใช่เพียงแลกเปลี่ยนสินค้า แต่เป็นการแลกเปลี่ยนความคิด ความเชื่อ และศิลปะ เช่นลวดลายสลักหินและวิธีการก่อสร้าง การปูทางต่อช่วงสงครามและความขัดแย้ง เมื่ออำนาจของอาณาจักรขอมเสื่อมลงในพุทธศตวรรษที่ 19-20 พื้นที่พนมดงรักกลายเป็นชายแดนที่หลายอาณาจักรพยายามครอบครอง ความสัมพันธ์ทางการค้าถูกแทนที่ด้วยการแข่งขันเพื่อควบคุมเส้นทางยุทธศาสตร์ และนี่เองคือจุดเริ่มต้นของการแย่งชิงพื้นที่
ที่จะปะทุในศตวรรษต่อมาสงครามและการแย่งชิงพื้นที่ความเปลี่ยนแปลงจากสันติสู่ความตึงเครียดจากยุคที่เทือกเขาพนมดงรักเป็นเพียงเส้นทางและพื้นที่แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเมื่อกัมพูชาเข้าสู่ยุคล่าอาณานิคมฝรั่งเศสปลายศตวรรษที่ 19 และสยามทำสนธิสัญญากับฝรั่งเศสพื้นที่ชายแดนเริ่มถูกขีดเส้นบนแผนที่เส้นแบ่งเขตแดนที่ไม่ตรงกับการใช้พื้นที่ของคนท้องถิ่นกลายเป็นชนวนความขัดแย้งในอนาคตช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 และหลังสงครามกัมพูชาและไทยอยู่ในบริบทสงครามอินโดจีนมีการสู้รบเล็กๆในพื้นที่ชายแดนเส้นเขตแดนเปลี่ยนมือหลายครั้งตามการเจรจาและสนธิสัญญาระหว่างมหาอำนาจชุมชนท้องถิ่นทั้งสองฝั่งถูกบังคับให้เลือกฝ่ายหรือย้ายถิ่นหนีความไม่ปลอดภัยสงครามกัมพูชาหรือเขมรแรงพื้นที่เทือกเขาพนมดงรักกลายเป็นแนวตั้งรับและฐานที่มั่นของฝ่ายต่างๆเขมรแรงใช้ภูมิประเทศป่าเขาและหน้าผาเป็นที่กำบังทหารไทยต้องตรึงกำลังตามแนวเขตแดนป้องกันการรุกล้ำและการซึมเข้ามาของฝ่ายติดอาวุธเกิดเหตุปะทะบ่อยครั้งเสียงปืนและกับระเบิดฝังอยู่ทั้งในความทรงจำและใต้พื้นดินปราสาทพระวิหารและข้อพิพาทในศตวรรษที่ 20-21 ปี 2505 ศาลโลกตัดสินให้ปราสาทพระวิหารอยู่ในเขตกัมพูชาแต่พื้นที่รอบๆยังเป็นข้อพิพาทช่วงปีพ.ศ. 2551 ถึง 2554 เกิดการปะทะทางทหารระหว่างไทยกัมพูชาอีกครั้งโดยมีทั้งปืนใหญ่และการสูญเสียทั้งสองฝ่ายชาวบ้านชายแดนต้องอพยพออกจากพื้นที่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าภาพข่าวระดับโลกสะท้อนให้เห็นว่าพนมดงรักไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ทางธรรมชาติแต่เป็นสัญลักษณ์ของการแย่งชิงผลพวงและความทรงจำร่วมทุ่งหญ้าและป่าที่เคยเงียบสงบเต็มไปด้วยซากหลุมเพลาและกับระเบิดคนรุ่นใหม่บางส่วนไม่รู้ว่าพื้นที่ที่ยืนอยู่นั้นเคยเป็นสนามรบแต่สำหรับผู้สูงอายุและทหารผ่านศึกภูเขานี้คือภาพจำของความสูญเสียและความหวังในสันติภาพการกำหนดพรมแดนสมัยอาณานิคมปลายศตวรรษที่ 19 ถึงต้นศตวรรษที่ 20 เมื่อฝรั่งเศสเข้ายึดครองดินแดนอินโดจีนในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ยุทธศาสตร์ด้านพรมแดนระหว่างสยามกับดินแดนฝรั่งเศสกลายเป็นเรื่องสำคัญเทือกเขาพนมดงรักซึ่งเป็นเส้นแบ่งธรรมชาติถูกเลือกใช้เป็นแนวเขตแดนหลักในช่วงปี 1906 ถึง 1907 คณะเจ้าหน้าที่ฝรั่งเศสและสยามร่วมกันทำงานวาดแผนที่กำหนดเส้นแบ่งน้ำเป็นเส้นเขตแดนระหว่างสองประเทศอย่างไรก็ตามแผนที่ฉบับนี้กลับระบุให้ปราสาทพระวิหารอยู่ในฝั่งกัมพูชาข้อพิพาทยังไม่ได้เกิดขึ้นทันทีเนื่องจากไทยในเวลานั้นไม่ได้คัดค้านอย่างเป็นทางการแต่ในยุคหลังเมื่อสถานการณ์ทางการเมืองเปลี่ยนไปจุดนี้กลายเป็นประเด็นสำคัญของข้อพิพาทระหว่างสองประเทศเอกสารสนธิสัญญาและแผนที่ต้นฉบับเหล่านี้ยังถูกเก็บรักษาไว้ที่สถาบันประวัติศาสตร์สยามและสถาบันฝรั่งเศสเพื่อใช้เป็นหลักฐานในกระบวนการทางการทูตและศาลโลกคดีที่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ICJ ปี 1962 เมื่อข้อพิพาทชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชายืดเยื้อยาวนานสองฝ่ายจึงตกลงส่งเรื่องให้ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ International Court of Justice ICJ ตัดสินในปี 1962 ศาลได้พิจารณาหลักฐานหลายชุดโดยเฉพาะแผนที่อาณานิคมและเอกสารที่เกี่ยวข้อง
คำตัดสินสุดท้ายระบุว่า ปราสาทพระวิหารเป็นของกัมพูชา เนื่องจากไทยถือว่าได้ยอมรับแนวเขตตามแผนที่ที่ฝรั่งเศสจัดทำไว้โดยปริยาย อย่างไรก็ตามคำตัดสินไม่ได้กำหนดเขตแดนโดยละเอียดในพื้นที่โดยรอบ ส่งผลให้ยังคงมีข้อพิพาทและการโต้แย้งเรื่องพื้นที่ชายแดนต่อเนื่องมาในภายหลัง ขึ้นทะเบียนมรดกโลกและเหตุการณ์ปะทะ 2008 ถึง 2011 ในปี 2008 องค์การยูเนสโก ได้ขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม การขึ้นทะเบียนนี้เป็นความภาคภูมิใจของกัมพูชา และเป็นการรับรองความสำคัญทางประวัติศาสตร์และศิลปกรรมระดับโลก แต่เหตุการณ์ไม่ได้สงบลง เพราะหลังจากนั้นไม่นานความตึงเครียดที่ชายแดนเพิ่มขึ้นอย่างรุนแรง ระหว่างปี 2008 ถึง 2011 เกิดเหตุปะทะทางทหารหลายครั้ง ระหว่างทหารไทยและกัมพูชาในพื้นที่รอบปราสาท การปะทะเหล่านี้มีทั้งการยิงปืนใหญ่ การใช้ยุทโธปกรณ์หนัก และส่งผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่ชายแดน ชาวบ้านต้องอพยพและสูญเสียทรัพย์สิน หลายชีวิตต้องลาจากบ้านเกิด เหตุการณ์เหล่านี้ทำให้ปราสาทพระวิหารไม่ได้เป็นเพียงมรดกทางวัฒนธรรมเท่านั้น แต่กลายเป็นสัญลักษณ์ของความขัดแย้ง และการต่อสู้เพื่ออธิปไตย แม้ว่าจะมีการเจรจาหลายครั้งเพื่อหาทางออกที่สันติ แต่ความรู้สึกของประชาชนในสองฝั่งยังคงเปราะบางและระแวดระวังกันอย่างต่อเนื่อง สถานการณ์ปัจจุบันและแนวทางการเยียวยา ปัจจุบัน ปราสาทพระวิหารยังคงเป็นจุดหมายสำคัญทางประวัติศาสตร์และการท่องเที่ยว ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาได้พัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น ทั้งสองฝ่ายมีการเจรจาและความร่วมมือในหลายระดับ เพื่อรักษาความสงบและส่งเสริมความสัมพันธ์ทางวัฒนธรรม รวมถึงการร่วมมือกันในการอนุรักษ์ปราสาทและสิ่งแวดล้อมโดยรอบ แนวทางการเยียวยาที่สำคัญคือการส่งเสริมความเข้าใจและการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม เพื่อเยียวยาบาดแผลจากอดีตและสร้างอนาคตที่สันติสุขสำหรับประชาชนในพื้นที่ โครงการอนุรักษ์การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนและการศึกษาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชายแดนถือเป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยเชื่อมใจและเปิดประตูสู่การอยู่ร่วมกันอย่างสันติ นี่คือเรื่องราวของพนมดงรัก เทือกเขาที่เคยเป็นพยานทั้งสงคราม การหาข้อยุติ และเสียงเรียกจากอดีต หากอนาคตมันจะกลายเป็นสะพานเชื่อมชาติ และวัฒนธรรมมากกว่าพรมแดนที่แบ่งแยก มันก็อยู่ในมือของเราเอง ขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปกับผม ก่อนจากกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามสำหรับสารคดีตอนต่อไปครับ